โอเคแล้วนี่คือไทเปแรกของปีนะครับซึ่งจัดโดย APT นะครับบรรยากาศคนไทยเยอะเหมือนเดิมชุ่มชื่นหัวใจว่าทุกครั้งที่ได้กลับมาแล้วก็รู้สึกว่าที่นี่ก็เหมือนบ้านเสมอพอดีผมติดงานก่อนนี้เลยไม่ได้เล่นเมนอีกแล้วเป็นทัวร์ที่น่าจะมา8ละที่ไม่เล่นแต่ไม่เป็นไรความสนุกสนานเหมือนเดิมโป๊กเกอร์ยังเล่นเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมขาดแค่ความสนุกและถ้วยที่วันนี้เราจะไปหามันมาให้มันได้เพราะฉะนั้นรอติดตามในเทน่าตักครับมา APT ที่ไต้หวันเที่ยวนี้เนี่ยผมมีมิชชั่นพิเศษอีกหนึ่งมิชชั่นนั่นก็คือผมเนี่ยไปสอนเพื่อนสนิทสมัยสวนกุหลาบเลยอะเล่นโป๊กเกอร์สอนอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็ชวนเล่นเพื่อจะบอกเขาว่าเฮ้ยหัดเล่นเอาไว้แล้ววันหนึ่งมาแข่งในทัวร์นาเมนต์จริงอะคุณจะสนุกมากแล้วคุณจะรู้ว่ามันคือกีฬาจริงๆแล้วก็ผมทำสำเร็จนะฮะในทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยก็มีเพื่อนผม2 คนติดสอยให้ตามมาแล้วก็ลงแข่งด้วยเมื่อเช้านี้พอมาถึงนี่ก็พาเขามาสมัครก่อนเลยอีเวนท์ที่เขาลงเนี่ยก็คือ Labor Day นี่แหละครับค่าสมัครแค่ 3,000 บาทเขาบอกว่าอันเนี้ยเหมาะสมกับพวกเรามือใหม่เพราะว่าค่าสมัครไม่แพงปรากฏว่าเพื่อนสวนกุหลาบผมนะชื่อคุณดำนี่มาถึงเลเวล 12 แล้วยังอยู่ฮะยังไม่ตกรอบเลยผมไม่รู้ว่าสแต็กเขาแบบดีฟขนาดไหนนะแต่ว่าเนี่ยเล่นอยู่ที่โต๊ะ11เดี๋ยวว่าจะลองเข้าไปให้กำลังใจดูหน่อยว่าเป็นยังไงนี่กินแทนอยู่ยังไม่อยากชวนคุยอันนี้เป็นตัวอย่างให้เห็นนะฮะว่าใครก็แข่งโป๊กเกอร์ได้นะแค่แบบเตรียมตัวมาให้ดีๆนี่ลงแข่งทัวร์นาเมนต์แรกในชีวิตรอดมาจนถึงเลเวล 12 แบบเมื่อกี้ดูก็สแต็กก็โอเคไม่ไฮไกลดูว่าเขาจะไปถึงไหนOkay, well, once it's at right D, put your hand your heart rate, 15-minute drill. And
And then on the reverse, so that one for so stack. ช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการแช่ง รักษาตัวรอดไว้แล้วก็แช่งคนอื่น You still need to dock any and do on the river. Alright, the river is for space. เหนียวมากครับ เหนียวมาก So complete four for Carlos stack. So we have 2 players out. วิธีการเล่นโป๊กเกอร์ง่ายๆครับ เรารอให้ทุกคนตกรอบไปเราก็จะ ITM ครับ รายการ Labor Day Monster Stack นะฮะเป็นเหมือนแบบรายการโปรโมชั่นพิเศษ ต้อนรับวันแรงงานแห่งชาติ เล่นเป็นไฟท์ดีนะฮะมันมีทั้งหมด 6 ไฟท์อันนี้คือไฟท์ที่ 4 แล้วก็ In the Money เข้าไปแบบเฉียดฉิวมากนะฮะเขา In the Money ทั้งหมด 46 คนโอ้ซึ่งบับเบิ้ลมันมากบับเบิ้ลนี่คือแบบมันบับเบิ้ลนานนะฮะมันเหลือกันอยู่ประมาณสัก5โต๊ะดังนั้นเนี่ยก็มี all in กันแทบตลอดเวลาเราก็ต้องเบรกเพื่อให้เปิดไพ่กันทีละโต๊ะจะได้รู้ว่าใครจะบับเบิ้ลบ้างซึ่งโต๊ะผมนี่คือแบบมีขึ้นมีลงตลอดนะฮะเสร็จแล้วพอ In the Money แล้วคราวนี้เราก็เล่นแบบกะเอาเข้า Final Day ให้ได้นะฮะมีอยู่ประมาณสัก10 Big Prize นะครับได้ Pocket 5 มาอยู่ที่ Cut Off ก็เลย All In ไปก็ลอดไปจนถึง Big Buy Call นะครับ Big Buy นี่เป็น Chip Reader ของโต๊ะเลย แล้วก็เขาเปิดมาเป็น Pocket 9 นะฮะเราก็โดนนำ flop มาก็ blank นะฮะแต่เทิร์นเป็น 5 ตกครับ ผมก็ติดเซต 5 ขอโทษเขาใหญ่เลยเฮ้ยขอโทษ I'm so sorry River ตก 9 ครับนะเขาก็เลยขอโทษกลับก็กลายเป็นแพ้แบบเซตโอเวอร์เซตก็คือพอ ITM ปุ๊บผมตกคนแรกอะได้เงินรางวัลไปถึง 5,200 บาทครับในที่สุดทริปนี้ก็ประสบความสำเร็จนะฮะ ITM จนได้ถึงแม้รางวัลจะน้อยนิดอันนี้ต้องขอบคุณปาล์มมี่ฮะวันนี้ใส่เสื้อปาล์มมี่นำโชคใส่อยู่ข้างในเอาแจ็คเก็ตทับไว้ Heavy Pop ขอบคุณปาล์มมี่มากฮะ เรียกได้ว่าจะหาคนที่รักในโป๊กเกอร์มากกว่าผมมันไม่มีแล้วครับเพราะว่าตอนนี้มาเล่นเลยสำหรับ Main Event Flight A มาดูกันครับว่าเทสจากทีมสตาร์กับตันอย่างผมจะทำผลงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนในไทเปครั้งนี้ กับตันทีมสตาร์มาอีกแล้วครับกับ APT Main Event Flight B ครับคราวนี้นอนหลับเต็มอิ่มกินเต็มพุงพร้อมแล้วที่จะไปสาดกระสุนใน Main Event Flight B เฮ้ยพอพูดว่าสาดกระสุนแล้วดูจะบายเยอะเอาเป็นว่าพร้อมที่จะไปบายเดียวลุยดีกว่าแบ็คแล้วครับสำหรับ APT Main Event Flight B ครับ Average ประมาณ 98,000 เราแบ็ค 99,000 โอ้โหขาดอีก1,000 เดียวจะแสนครับก็ถือว่าเป็น Average Stack ครับจ
ริงๆเพิ่งมาได้ช่วงเลเวลสุดท้ายเนาะเลเวลก่อนหน้านั้นนี่คือแบบทรงมาตลอดนะครับก็ let's go to day 2แล้วว่ายังไม่ IGM อย่าเพิ่ง celebrate เย็นครับ 193,000ครับผมพรุ่งนี้ไปต่อครับ วันนี้ลงเมนอีเวนต์ไฟท์4ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็จะตั้งใจเล่นมากๆค่ะ เข้าเดย์ทูค่ะเดย์ทิปก็ค่อนข้างเยอะอยู่ประมาณ 80 บิ๊กไบค์ค่ะ จากเอเวอเรสต์อยู่ที่ 55 บิ๊กไบค์ค่ะจะประมาณ 76,000อะค่ะเอเวอเรสต์ แบ็คเข้าเดนทูครับเมนอีเวนต์ไฟ4แบ็คไปประมาณ100,000เศษครับ มากกว่าเอเวอเรสต์นิดหน่อยครับพรุ่งนี้ลุยต่อครับเดทู สวัสดีค่ะกำลังจะเล่นรายการที่ใหญ่ที่สุดและเป็นที่สำคัญที่สุดของทริปนี้นะคะก็คือเมนอีเวนต์ค่ะแต่ว่าลงไฟท์ดีนะคะ ถ้าเกิดแบ็คพรุ่งนี้ก็ไปลุยกันต่อ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปนั่งโต๊ะแล้วค่ะ ไปบัฟเขาตาท้ายเลยเหลือ 57,000แต่แบงค์100,000แล้วเหลือ 57,000 น้อยกว่าสตาร์ติ้งแต่ครับ ก็จาก 40,000 ขึ้นไป160,000 จบวันเหลือ 26,000 น่าจะต้องฟิปแล้วอ่ะบาย1,400ตอนนี้ก็คือบับเบิ้ลพอร์ตครับก็คือ 199 คน ITM ตอนนี้เหลือ 201 คนเขาก็จะ hand for hand ครับ ให้ทุกโต๊ะแบบรันทีละแฮนด์ให้เสร็จเรียบร้อยครับ All right, everybody, welcome to Asia's world famous bubble coverage at the APT Taipei main event. This is our first one. We have 201, so we are 2 away. We're over here on 78. Dealer, let's see the river card. It's a jack. It's going to be a chop. River card. Queen of spades. We're going to double up again. River card. 2. It's an ace, which is pretty much the same thing as a 2. River card. It's a 2-outer on the river to survive. Blackjack brings it home. Find the casino in Taiwan. All right, isn't poker a fun game, everybody? Over to you, Tyler. All right, we saw blackjacks appear out of nowhere. Will we see kings come flowing down the river? Otherwise, we are going to be in the money. River card. Jack. It's a blackjack again. That's going to eliminate our player on the bubble. Congratulations, everybody. You have cashed in the second largest main event in APT history. 379,000 ครับผม 3,900,000 89,000 ชิปครับผม วันนี้ก็ช่วงแรกก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็พยายามประคอง วันนี้คือเริ่มต้นจาก157,000 ชิป แล้วก็ตอนจบก็ประมาณเดิมมาตลอด แล้วก็ช่วงมาเบิ้ลก็เสียลงไปเหลือประมาณ89,000 ชิปครับ ไปกินแฮมเบอร์กมาครับ แล้วก็ไฟแดงเยอะมากเลยประเทศนี้ ก็เลยมาเอานาทีสุดท้ายแต่แตกยังไม่ได้ตั้งครับ Another death?
Yeah, back to back. Same color? No. How many percent do you have? Not a lot now. และบทสรุปในเมนอีเวนต์ก็คือบัสครับ เล่นไป2บุลเลตนะบุลเลตไฟล์ A ไม่แบ็คไฟล์ B แต่ว่ามาบัสก่อนใจทีมประมาณ20กว่าคนโอ้แต่ผมว่าอีกไกล20กว่าคนน่าจะมีประมาณ2ชั่วโมงทำอะไรไม่ได้มากนะ23 Big Blind ถ้าผมตกแล้วก็ไม่เป็นไรเพราะว่ายังมีคนไทยในเมนอีเวนต์อีกหลายคนเลยให้เราได้เชียร์นะฮะได้ข่าวว่าไฟล์ A นี่ก็มี10กว่าคนเลยนะไฟล์ B ก็น่าจะมีประมาณ 2-3 คนนะให้เชียร์รวมๆกันก็10กว่าไม่แล้วมันจะมีคนที่แบบควอลิฟายมาอีกนะโอ้โหน่าจะเกือบ20คนได้เชียร์กันต่อครับไปกันต่อนะครับ 411,000 ครับ พอรับไหวอยู่ก็ไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยคิดว่าพรุ่งนี้ไปต่อได้สบายๆครับเข้า Day 3 ค่ะ ก็อินโนมานีเข้าไปแล้วค่ะ ตอนนี้มีประมาณ 80 Big Buy ค่ะ แล้วก็พยายามจะไม่กดดันตัวเองค่ะ โอเคครับ วันนี้ก็เริ่ม Day 3 ครับ ชิป 502,000 ครับ เข้า Day 4 แล้วค่ะเข้าไปด้วย40 Big Buy ค่ะ ตรงนี้มาเริ่มต้นกันใหม่ค่ะ สู้ คนเป็นแบบว่าหัวสีได้คิงแบ่งคิงเละเอได้这么紧一片我头เอได้ทำเต็มที่แล้วค่ะ ตกที่ 12 ค่ะ ตอนนี้ Day 4 ครับ วันนี้ผมสตาร์ทที่4.7 ล้านครับ ตอนนี้จบที่6.8 ล้านครับ ก็บวกมานิดหน่อย ระหว่างทางก็ไม่ค่อยได้มีออเรนชิปอัพไปเรื่อยๆครับ จริงแล้วได้โต๊ะซอฟต์ครับเขากลัวกันหมดแล้วก็ชิปอัพไปเรื่อยๆแต่สุดท้ายปุ๊บมาคอรอบ14 บิ๊กด้วยควีนแจ็คน่าจะหมอบแต่ก็ไม่เป็นไรครับ แล้วก็หวังพรุ่งนี้หวังว่าจะรันกู้นะครับว่าจะทำให้ดีที่สุดนะครับ ขอบคุณมากครับขอให้เฮงครับขอให้เฮง Welcome to the final table of the APT Taipei 2026 main event. เพิ่งตกรอบครับทิวครับสุดท้ายครับคือผมเรสคู่9ก็สแตนดาร์ดครับแล้วเขาจาก Big Blind รีเบทซึ่งจริงๆแล้วเขาก็พอมีบลัฟบ้างด้วยแบบว่า A เล็ก A นู่น A นี่อะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วผมไม่จำเป็นต้องแจม22 ปีครับแค่คอก็ได้ in position แต่คือผมแจมไปก็เรียบร้อยครับเพราะว่าไม่มีอะไรที่มันตามแล้วคอเราอยู่แล้วมีแต่นำเพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นต้องแจมครับถือว่าเป็น stupid mistake มากๆครับหวังว่ารอบหน้าจะดีกว่านี้ครับ Welcome
ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ APT ไทเปนะครับบรรยากาศในการเล่นโป๊กเกอร์ก็อย่างที่เราเคยเห็นกันนะครับเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ Revolt, please. Revolt. And so we lost one player from just like flight A. Congratulations to เล่น Ultra Stack ครับ Ultra Stack เป็นทัวร์นาเมนต์ที่ได้ชิปเยอะกว่าทัวร์นาเมนต์อื่นก็เล่นกันนานหน่อยแต่ว่าบรายขึ้นเร็วเริ่มตอนแรก100,000 ชิปครับแล้วก็ ITM ประมาณ 14%เพราะฉะนั้นชิปก็จะประมาณคูณ7นิดๆอะไรเงี้ยก็ 700,000 กว่าตอนนี้ก็ above average มานิดหน่อยได้มา 800,000 กว่าครับก็ตามเชียร์นะครับได้ยินว่าเฉพาะ Ultra Stack ไฟล์ A เนี่ยมีคนไทยเข้ามา4คนครับแล้วก็จะมีไฟล์ B แล้วเดี๋ยวไฟล์ C ก็จะกำลังจะเล่นนะครับน่าจะมีคนไทยหลายคนตามมาเชียร์กันครับ โอ้พยายามอย่างที่สุดแล้วเลี้ยงประคองตัวที่สุดแล้วก็ความจริงก็เหลืออยู่แค่ไม่กี่ใบอะครับ 3-4 ใบแล้วก็ได้ Pocket King มาก็แน่นอนก็ต้อง all in ไปก็มีคนรับมา2คนด้วยกันก็คิดว่าโอ้โห triple up แน่นอนแล้วบอร์ดมานี่คือตัวเลขล้วนๆเพียงแต่ว่ามันมี9 2ตัวตอนเทิร์น9ตัวที่2มาตอนเทิร์นแล้วก็พอเห็นอีกคนนึงที่เขาเหลืออยู่เพราะเขา cover เราทั้งคู่เนี่ยเขาก็เลยยังเล่นกันต่อคนหนึ่งเขาเรสมาเราก็หนาวแล้วแต่ว่ามี9แล้วคนหนึ่งแล้วก็อีกคนหนึ่งบอกไปเปิดไพ่มาเขามี9จริงๆเขาเอา9กับควีนมารับด้วยความที่สแต็กเราเหลือน้อยอะฮะเขาก็เลยต้องรับเขารับกินอยู่แล้วก็ตกรอบไปอย่างน่าเสียดายเหลือแค่22คนก็จะเข้า Final Day แล้วเรามาดูกันว่าระหว่างผมเข้า ITM กับแมนยูชนะลิเวอร์พูลอะไรจะเกิดขึ้นก่อนกัน เ
เล่น Ultra Stack Final Day ดีครับก็สะสมชิปมาได้เรื่อยแล้วก็รันกู๊ดตั้งแต่ตอนชั่วโมงแรกเลยก็ขึ้นมาชิปน่าจะขึ้นอันดับต้นๆเลยนะครับแล้วก็ยุบโต๊ะลงมาเหลือ7โต๊ะแล้วก็มีคนที่ชิปเยอะอะชิปเยอะเหมือนเราเนี่ยมานั่งอยู่โต๊ะเราแล้วก็ผมเป็น UTG เขาอยู่ที่ Big Blind ผมถือ10 King โพดำนะครับก็มินิมัมเรสไปปรากฏว่าหมอบหมดเลยแล้วก็มาถึงเป็น Big Blind Call พอ Big Blind Call เสร็จฟลอปมาเป็น 18-5 ก็เราก็ได้ท็อปแพร์แล้วก็มี King นะครับเป็นคิกเกอร์เขาเช็คมาเราเลสพอเลสเขาก็รีเลสกลับผมก็พอคอเสร็จเทิร์นมาเป็น A โพดำผม10 King โพดำพอเทิร์นมาเป็น A เนี่ยเขาเบสมา 500,000 A เป็น A โพดำเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่านัด flush draw กับมี second pair ผมไปบลัฟเขา all in ก็คือเขา semi bluff ครับ all in เพราะว่าเรามี flush draw ด้วยแล้วก็มี1 pair ปรากฏว่าเขาคิดอยู่นานเลยเพราะทั้งรวมทั้งนับชิปด้วยแล้วด้วยเพราะเป็นชิปแบบอันดับต้นๆทั้งคู่แล้วก็นับชิปอยู่ก็นานอ่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็ใช้ time bank ใช้อะไรแล้วในที่สุดเขาก็ขอบอกว่าเขาถือ A10กับ A10 ก็คือ2คู่แล้วก็ตัวผมเองก็ได้แค่ลุ้นฟลัชนะครับแล้วก็ออกมาเป็นแจ็คสีแดงก็เท่ากับว่าเราก็แพ้ไปก็เลยตกรอบไปก็เป็นบทเรียนเลยครับว่าพอชิปเยอะๆแล้วเนี่ยแล้วก็อย่าไปประมาทแล้วก็ดูว่าเขาเป็นบิ๊กบลายด้วยอ่ะเราเป็นบิ๊กบลายด้วยแล้วเขาคอมาได้แล้วเขากล้าที่จะรีเลสกล้าที่จะเบสเนี่ยเขาน่าจะมีคู่อยู่แล้วพอมี A มาด้วยเนี่ยตัวที่เขาจะตามคอได้ก็น่าจะเป็น A กับเล็กๆเพราะว่าถ้าเป็น A Queen Suit หรือว่า A King อะไรเงี้ยเขาก็มีโอกาสที่จะรีเลสเราตั้งแต่ pre flop อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่เขาติด 2 pair สูงแต่เป็น A8 ก็ได้ A5 ก็ได้นะครับ A10 ก็ได้ครับก็เลยเป็นอันดับที่ 52 ครับ Let's go. Oh, let's go. Hey, look, queen. What the hell? Queen. Get back, queen. 669. Nice. Oh, wow, 69. Super Hyper Turbo Final Table has supporting action. Please turn your card over. The show stack 8. Tomohiro from Japan shows 8-3 offsuit. Cover stack shows 8-9 diamond. Alright, let's see the top. 8 ไดมอนด์ 3 ไดมอนด์ไหมเสียวๆหน่อยเฮ้ยไดมอนด์ว่ะ From shows 4-10 juice. Label. Right, let's see the top. Turn shows 9 spade. ชนะแล้ว 8-9 win. จับคู่แล้วสู้ก่อน Great, let's deliver. จอบอจบก็เก่งเลย สวัสดีครับนพรัตน์คงใจครับวันนี้เล่นรายการ AK Super Hyper Turbo ครับส่วนใหญ่จะช็อตหมดครับเข้าไปก็มีอยู่ประมาณ 120,000 ครับเข้า Final Table อยู่อันดับประมาณอันดับ5ครับอันดับ5อันดับ6รายการนี้ก็เป็นรายการแบบสนุกสนานนะครับบายอัพทุกๆ5นาทีส่วนใหญ่ก็จะฟิปกันเลยแล้วก็ใครรันดีก็เข้าอะไรเงี้ยครับก็สนุกสนานเล่นกับพี่ชายด้วยพี่กวงก็เล่นด้วยกันพี่กวงเป็นคนชวนลงครับแล้วก็ได้แชมป์เลยตอน Final Table ก็มีน้องๆนะครับมีโอมมีพี่ขุมพี่กวงนะครับก็อยู่คอยเชียร์เพื่อนๆก็คอยเชียร์ครับจนได้แชมป์ก็ขอบคุณทุกคนครับ วันนี้เฮงมากครับเล่น 65,000 High Roller Last Chance ชนะครับเหลือเชื่อมันเป็นถ้วยแรกของชีวิตเลยครับ Under EV มาประมาณ20 ปีแล้วครับ Finally Over EV ครับก็เข้าไป Final Table ชิปเยอะสุดครับแล้วก็เฮงครับชนะทุกตาก็จริงๆแล้วก็รู้สึกดีใจมากครับเพราะว่าเล่นมา20 ปีแล้วไม่เคยได้แชมป์เลยผมรู้สึกว่า Under EV มานานแล้วมันถึงเวลาแล้วครับที่เราจะได้ถ้วยสักถ้วยหนึ่งถึงมันจะเล็กแต่ก็ไม่เป็นไรครับแฮปปี้ครับ
ผมสมัคร2รายการเหมือนเยื้องๆพร้อมๆกันแล้วบังเอิญแบบได้ไฟนอลเทเบิลทั้ง2โต๊ะเลย ระหว่างแมนยูชนะขาดกับเราได้ถ้วยใครจะเกิดก่อนกัน ป๋า โอ้โหเบื่อมากเลยผม อันไหนคือ9อ่ะ โต๊ะรวมฮิต เหมือนแบบโฮมเกม โต๊ะมันครับอันนี้